วัสดีเด้อจ้าพอกันอีกแล้วค่ะกับตุ๊กตาพาฝันอันลมแห้งแหงค่ะอยู่ทางเหือนมื้อนี้มืดมือเลยลมกระโชกอันลมแห้งๆพัดแล้วก็มีเสียงเนาะค่ะเนาะบางช่วงก็ได้เป็นเสียงคือคนนั้นร้องไห้ว่างั้นเด้อปะลมแรงจ้ะลมแรงลมพัดแหงขนาดเลยจ้ะมีขี่จักรยานนี่ก็ปิวแล้วค่ะหลังอันถ้าว่าตัวอันเบาๆก็ได้กปกติเนาะค่ะมันเป็นช่วงเบิ่งฟังเสียงลมแรงจะลมแรงเสาแล้วค่ะมาเป็นช่วงๆค่ะจะเนาะอีกบรรยากาศหนึ่งบรรยากาศลมพัดแหงค่ะมื้อนี้